วัสดีครับผมเข้างานปุ๊บครับผมพี่น้องครับยังโลยาชาปุ๊บโอเคครับผมขายไข่วนไปนะครับเพื่อนจะเข้างานครับผมรถไข่มาเลยครับผมแก้ว